ว่าด้วยความหมายแห่งพุทธะคำว่าพระพุทธเจ้าได้แก่พระผู้มีพระภาคเป็นพระสยามภูไม่มีครูอาจารย์ได้ตรัสรู้สัจจะในธรรมที่ไม่เคยสดับมาก่อนด้วยพระองค์เองทรงบรรลุความเป็นพระสัพพัญญูในสัจจะนั้นและความเป็นผู้ทรงชำนาญในพระทั้งหลายคำว่าพระพุทธเจ้าอธิบายว่าชื่อว่าพระพุทธเจ้าเพราะมีความหมายว่าอย่างไรชื่อว่าพระพุทธเจ้าเพราะตรัสรู้สัจจะทั้งหลายแล้วชื่อว่าพระพุทธเจ้าเพราะทรงทำหมู่สัตว์ให้ตรัสรู้ชื่อว่าพระพุทธเจ้าเพราะทรงเป็นพระสัพพัญญูชื่อว่าพระพุทธเจ้าเพราะทรงเป็นผู้รู้ธรรมที่ควรรู้ชื่อว่าพระพุทธเจ้าเพราะทรงเป็นผู้เบิกบานชื่อว่าพระพุทธเจ้าเพราะทรงเป็นพระขีณาสพชื่อว่าพระพุทธเจ้าเพราะทรงเป็นผู้ปราศจากอุปกิเลสชื่อว่าพระพุทธเจ้าเพราะทรงเป็นผู้ปราศจากราคะโดยสิ้นเชิงชื่อว่าพระพุทธเจ้าเพราะทรงเป็นผู้ปราศจากโทสะโดยสิ้นเชิงชื่อว่าพระพุทธเจ้าเพราะทรงเป็นผู้ปราศจากโมหะโดยสิ้นเชิงชื่อว่าพระพุทธเจ้าเพราะทรงเป็นผู้ปราศจากกิเลสโดยสิ้นเชิงชื่อว่าพระพุทธเจ้าเพราะเสด็จถึงทางสายเอกชื่อว่าพระพุทธเจ้าเพราะตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณลำพังพระองค์เดียวชื่อว่าพระพุทธเจ้าเพราะทรงเป็นผู้ขจัดความไม่รู้ได้แล้วเพราะทรงเป็นผู้ได้เฉพาะความรู้พระนามพระพุทธเจ้านี้มิใช่พระชนนีทรงตั้งมิใช่พระชนกทรงตั้งมิใช่พระพาดาทรงตั้งมิใช่พระภักคินีทรงตั้งมิใช่นิมิตและอมาตย์ทรงตั้งมิใช่พระญาติและผู้ร่วมสายโลหิตทรงตั้งเหล่าสมณพราหมณ์มิได้ตั้งเหล่าเทวดามิได้ตั้งคำว่าพระพุทธเจ้านี้เป็นวิโมกขันติกนามเป็นสัจฉิกาบัญญัติของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทั้งหลายเกิดขึ้นพร้อมกับการทรงได้เฉพาะพระสัพพัญญุตญาณที่โคนต้นโพรวมความว่าพระพุทธเจ้าคำว่าพราหมณ์16 คนนี้พากันมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าอธิบายว่าพราหมณ์16เหล่านี้มาเข้าเฝ้าคือเข้าไปเฝ้าเข้าไปนั่งใกล้ทูลถามทูลสอบถามพระพุทธเจ้าแล้วคำว่าผู้ทรงเพียบพร้อมด้วยจรณะผู้ทรงหวังหาคุณอันยิ่งใหญ่อธิบายว่าความสำเร็จแห่งศีลและอาจาระเรียกว่าจรณะศีลสังวรอินทรีย์สังวรความเป็นผู้รู้จักประมาณในการบริโภคอาหารความเป็นผู้มีความเพียรเป็นเครื่องตื่นอยู่เสมอสัทธรรม7ฌาน4ชื่อว่าจารณะคำว่าผู้ทรงเพียบพร้อมด้วยจารณะได้แก่ผู้ทรงเพียบพร้อมด้วยจารณะคือมีจารณะประเสริฐสุดมีจารณะวิเศษสุดมีจารณะชั้นแนวหน้ามีจารณะสูงสุดมีจารณะยอดเยี่ยมรวมความว่าผู้ทรงเพียบพร้อมด้วยจารณะคำว่าผู้ทรงแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่อธิบายว่าผู้ทรงแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่พระผู้มีพระภาคทรงแสวงหาคือค้นหาเสาะหาศีลขันธ์ใหญ่จึงชื่อว่าผู้ทรงแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่อีกในหนึ่งพระผู้มีพระภาคอันเหล่าสัตว์ผู้มเหสักแสวงหาค้นหาเสาะหาพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ไหนพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่ไหนพระผู้ทรงเป็นเทพยิ่งกว่าเทพประทับอยู่ที่ไหนพระผู้ทรงองค์อาจกว่านรชนประทับอยู่ที่ไหนจึงชื่อว่าผู้ทรงแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่รวมความว่าผู้ทรงเพียบพร้อมด้วยจารณะผู้ทรงแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่
คำว่าเมื่อจะทูลถามในคำว่าเมื่อจะทูลถามปัญหาที่ลุ่มลึกอธิบายว่าเมื่อทูลถามคือทูลขอทูลอัญเชิญทูลให้ทรงประกาศคำว่าปัญหาที่ลุ่มลึกได้แก่ปัญหาอันลึกซึ้งเห็นได้ยากรู้ตามได้ยากละเอียดประณีตเข้าถึงไม่ได้ด้วยตรรกะตรึกลุ่มลึกบัณฑิตเท่านั้นที่พึงรู้ได้รวมความว่าปัญหาที่ลุ่มลึกคำว่าจึงเข้าไปใกล้พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐอธิบายว่าคำว่าพระพุทธเจ้าได้แก่พระผู้มีพระภาคคำว่าพระพุทธเจ้านี้เป็นสัจจิกาบัญญัติคำว่าผู้ประเสริฐได้แก่ผู้เลิศผู้ประเสริฐคือวิเศษสุดหัวหน้าสูงสุดยอดเยี่ยมรวมความว่าพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐคำว่าจึงเข้าไปใกล้ได้แก่จึงเข้ามาเข้าเฝ้าคือเข้าเฝ้าเข้าไปนั่งใกล้ทูลถามทูลสอบถามรวมความว่าจึงเข้าไปใกล้พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐด้วยเหตุนั้นพระธรรมสังฆาจารย์จึงกล่าวไว้ดังนี้ว่าพราหมณ์16 คนนี้พากันเข้ามาเฝ้าพระพุทธเจ้าผู้ทรงเพียบพร้อมด้วยจารณะผู้ทรงแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่เมื่อจะทูลถามปัญหาที่ลุ่มลึกจึงเข้าไปใกล้พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ 98 พระธรรมสังฆาหากาจารย์กล่าวว่าพระพุทธเจ้าอันพราหมณ์เหล่านั้นทูลสอบถามปัญหาแล้วทรงพยากรณ์แก่พราหมณ์เหล่านั้นตามความเป็นจริงพระพุทธมุนีทรงทำให้พราหมณ์ทั้งหลายพอใจด้วยการทรงพยากรณ์ปัญหาทั้งหลายคำว่าเหล่านั้นในคำว่าพระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์แก่พราหมณ์เหล่านั้นได้แก่พราหมณ์ผู้ดำเนินไปสู่ฝั่ง16 คนคำว่าพระพุทธเจ้าได้แก่พระผู้มีพระภาคคำว่าพระพุทธเจ้านี้เป็นสัจจิกาบัญญัติคำว่าทรงพยากรณ์แล้วอธิบายว่าพระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์คือบอกแสดงบัญญัติกำหนดเปิดเผยจำแนกทำให้ง่ายประกาศแก่พราหมณ์เหล่านั้นรวมความว่าพระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์แก่พราหมณ์เหล่านั้นคำว่าทูลสอบถามปัญหาแล้วในคำว่าทูลสอบถามปัญหาแล้วตามความเป็นจริงอธิบายว่าทูลสอบถามคือทูลถามทูลขอทูลอัญเชิญทูลให้ทรงประกาศปัญหาแล้วคำว่าตามความเป็นจริงอธิบายว่าควรตรัสบอกอย่างไรก็ตรัสบอกอย่างนั้นควรแสดงอย่างไรก็ทรงแสดงอย่างนั้นควรบัญญัติอย่างไรก็ทรงบัญญัติอย่างนั้นควรกำหนดอย่างไรก็ทรงกำหนดอย่างนั้นควรเปิดเผยอย่างไรก็ทรงเปิดเผยอย่างนั้นควรจำแนกอย่างไรก็ทรงจำแนกอย่างนั้นควรทำให้ง่ายอย่างไรก็ทรงทำให้ง่ายอย่างนั้นควรประกาศอย่างไรก็ทรงประกาศอย่างนั้นรวมความว่าทูลสอบถามปัญหาแล้วตามความเป็นจริงคำว่าด้วยการทรงพยากรณ์ปัญหาทั้งหลายอธิบายว่าด้วยการทรงพยากรณ์คือด้วยการบอกแสดงบัญญัติกำหนดเปิดเผยจำแนกทำให้ง่ายประกาศปัญหาทั้งหลายรวมความว่าด้วยการพยากรณ์ปัญหาทั้งหลายคำว่าทรงทำให้พอใจในคำว่าพระพุทธมุนีทรงทำให้พราหมณ์พอใจได้แก่ทรงทำให้พอใจคือทำให้ดีใจให้เลื่อมใสให้ยินดีให้ปลื้มใจคำว่าพราหมณ์ได้แก่เหล่าพราหมณ์ผู้ดำเนินไปสู่ฝั่ง16 คนคำว่ามุนีอธิบายว่าญาณท่านเรียกว่าโมนะได้แก่ความรู้ทั่วกิริยาที่รู้ชัดพระองค์ก้าวล่วงกิเลสเครื่องข้องและปัญหาดุจตาข่ายได้แล้ว
ชื่อว่ามุนี รวมความว่าพระพุทธมุนีทรงทำให้พราหมณ์ทั้งหลายพอใจด้วยเหตุนั้นพระธรรมสังหากาจารย์จึงกล่าวว่าพระพุทธเจ้าอันพราหมณ์เหล่านั้นทูลสอบถามปัญหาแล้วทรงพยากรณ์แก่พราหมณ์เหล่านั้นตามความเป็นจริงพระพุทธมุนีทรงทำให้พราหมณ์ทั้งหลายพอใจด้วยการทรงพยากรณ์ปัญหาทั้งหลาย99พระธรรมสังฆาหากาจารย์กล่าวว่าพราหมณ์เหล่านั้นอันพระพุทธเจ้าผู้มีพระจักษุทรงเป็นเผ่าพันธุ์แห่งพระอาทิตย์ทำให้พอใจแล้วได้ประพฤติพรหมจรรย์ในสำนักพระพุทธเจ้าผู้มีปัญญาอันประเสริฐคำว่าเหล่านั้นในคำว่าพราหมณ์เหล่านั้นอันพระพุทธเจ้าผู้มีพระจักษุทำให้พอใจแล้วได้แก่พราหมณ์ผู้ดำเนินไปสู่ฝั่ง16 คนคำว่าทำให้พอใจแล้วได้แก่ทำให้พอใจคือให้ดีใจให้เลื่อมใสให้ยินดีให้ปลื้มใจแล้วรวมความว่าพราหมณ์เหล่านั้นอันพระพุทธเจ้าผู้มีพระจักษุทำให้พอใจแล้ว